ยพี่น้องครับหมายเด็ดหุยงามๆเลยครับผมมึงมันเอาเงียปูมากินครับนี่โอ้โหวันนี้เจอกับซิ่งโอ้โหจะติดหรือเปล่าครับผมนี่กับซิ่งหูมันอยู่นี่นี่ทางมันอะไรลงมานี่ครับอีกหูหนึ่งมันอยู่นี่อืมนี่หูคอยหากินมันเดี๋ยวผมจะปักไว้มองนี้นะหนึ่งสุดยอดแก้วหุยงามๆครับนี่โอ้โหขุดใหม่ๆมือเสารอส้มครับผมแก้ว